ตำนานอาถรรพ์ถ้ำลั่นทมใต้เขื่อนศรีนครินทร์เคยมีตำนานเล่าว่านานมาแล้วก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อนศรีนครินทร์ได้มีหญิงชายชาวบ้านคู่หนึ่งทั้งสองรักกันมากแต่ด้วยความยากจนทำให้พวกเขาถูกกีดกันจากพ่อและแม่ทั้งสองจึงตัดสินใจหอบผ้าหนีไปใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำกัน2 คนจนต่อมาฝ่ายชายก็ปันใจไปมีหญิงอื่นจนทำให้ฝ่ายหญิงตัดสินใจผูกคอตายซึ่งในทุกวันพระก็มักจะมีคนได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากภายในถ้ำและเมื่อมีการสร้างเขื่อนเสร็จแล้วก็มักจะมีคนจมน้ำหายไปในบริเวณนั้นอยู่บ่อยๆอีกทั้งเคยมีนักประดาน้ำลงไปสำรวจและพบกับพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่อยู่ในน้ำโดยชาวบ้านเชื่อกันว่าบริเวณนั้นเป็นวัดเก่าในสมัยโบราณและมีพญานาคคอยวนเวียนคุ้มครองวัดเก่าอยู่